บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีร่วมกับวงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์ขนมปังโกลเบอิ่มคุ้มเต็มคำบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์เพียวริสตาคอลลาเจนปลาร้าหนัวคู่ครัวเสียงอีสานปลาร้าหนัวตัวแม่โดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่านพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอีสานได้ณโอกาสนี้เชิญครับองค์การพิมพ์ทุนาถังอุปปนังพรหมโนจักรอินโทพิคเนโตมหาเทโวอาหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิการิยังประสิทธิเมข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญองค์พระพิฆเนศวรจอมเทพผู้ประทานพรแห่งความสำเร็จขอพระองค์จงเสด็จมารักษาบ่วงข้าพเจ้าหมอลำคณะเสียงอีสานขอสรรพกิจทั้งปวงจงสำเร็จอุบัติวเหตุเพศภัยอย่าได้มีมาขอพระองค์ทรงเมตตาประทานโชคอันอุดมแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายและท่านผู้ชมจงร่ำรวยพูนผลสวัสดีเธอ